กินมะเขือยาวมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเราสามารถปลูกไว้กินเองแบบง่ายๆได้ผลผลิตแทบกินไม่ทันเขาทำแบบนี้ไปดูรายละเอียดกันเลยครับอุตสาห์ประคบประหงมมาอย่างดีแต่สุดท้ายดอกร่วงต้นล้มใบหงิกแถมเพลี้ยแป้งกับเชื้อรายังแห่กันมาบุกรุกอีกความรู้สึกตอนเห็นต้นมะเขือยาวที่พวกเราเฝ้าฟูมฟักค่อยๆตายไปต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชวนปวดหัวและบั่นทอนกำลังใจแบบสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับพอเจอแบบนี้ปุ๊บหลายคนก็ถอดใจแล้วก็คิดไปเองว่าอ๋อก็พวกเราไม่ได้มีที่ดินกว้างๆนี่นามาปลูกริมระเบียงแคบๆมันก็ต้องล้มเหลวแบบนี้แหละขอบอกตรงนี้เลยครับว่านั่นเป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์เลยครับในการเจาะลึกเนื้อหาวันนี้เราจะมาลบภาพจำพวกนั้นทิ้งไปให้หมดเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความลับของการได้มะเขือยาวลูกโตๆผิวตึงเปรี้ยดกจนกิ่งแทบหักมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดของแปลงปลูกเลยนะครับแต่มันอยู่ที่เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พวกเราจัดการเองได้ง่ายๆต่างหากมาดูกันครับว่าเราจะพลิกวิกฤตนี้ได้ยังไงบ้างลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับธรรมชาติของมะเขือยาวเนี่ยเขาเป็นพืชที่กินอาหารเก่งมากๆการที่จับเขาไปปลูกในกระถางตื้นๆแคบๆมันก็ไม่ต่างอะไรกับการขังวัยรุ่นที่กำลังโตแถมยังกินจุสุดๆให้อยู่ในห้องแคบๆนั่นแหละครับผลที่ตามมาก็คือเขาจะแกรนหงุดหงิดแล้วก็ไม่ยอมออกผลผลิตให้พวกเราทางออกที่ดีที่สุดและแทบจะไม่ต้องควักกระเป๋าเสียเงินเลยก็คือการเปลี่ยนมาใช้แกนลอนน้ำมันพืชเก่าขนาด5 ลิตรทรงสูงๆครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้รากของเขาอย่างลึกลงไปหาอาหารได้อย่างเต็มที่นั่นเองซึ่งขั้นตอนการเตรียมตัวเนี่ยง่ายและประหยัดสุดๆแค่เอาแกลลอนมาล้างทำความสะอาดให้พวกคราบมันหรือสารเคมีออกให้หมดจากนั้นก็เจาะรูระบายน้ำที่ก้นให้เรียบร้อยพอเพาะกล้าจนมีใบแท้สัก 3-4 ใบก็ย้ายลงแกลลอนได้ทันทีเลยครับแต่ประเด็นสำคัญที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือพวกเราต้องปักไม้ไผ่เล็กๆไว้คอยประคองลำต้นตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะครับเพราะเวลาที่มะเขือยาวติดลูกเนี่ยน้ำหนักมันจะมหาศาลมากถ้าไม่มีไม้ประคองลำต้นอาจจะหักโค่นลงมาพังไม่เป็นท่าได้เลยครับเอาล่ะต้นรอดตายแล้วแต่เอ๊ะทำไมถึงยังไม่มีลูกให้พวกเรากินสักทีล่ะนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เราต้องมาเจาะลึกเรื่องการบำรุงรักษาและการจัดการศัตรูพืชกันต่อเคล็ดลับที่ชาวสวนมืออาชีพเขาใช้จัดการปัญหานี้กันก็คือการทำร่มเงาให้รากแต่เปิดทางให้แดดส่องถึงต้นฟังดูย้อนแย้ใช่ไหมครับทริคง่ายๆคือพวกเราต้องหมั่นใช้กรรไกรตัดแต่งใบล่างที่อยู่ติดกับผิวดินทิ้งให้หมดครับการทำแบบนี้จะทำให้อากาศบริเวณโคนต้นถ่ายเทได้สะดวกแสงแดดส่องถึงดินก็จะไม่ชื้นแฉะจนกลายเป็นแหล่งสะสมสปอร์เชื้อราแถมยังเป็นการตัดเสบียงไล่ที่พวกเพลี้ยแป้งไปในตัวด้วยนะครับในขณะเดียวกันสารอาหารที่รากดูดขึ้นมาก็จะถูกส่งตรงพุ่งปรี๊ดเป็นเลี้ยงดอกและผลได้อย่างเต็มที่แทนที่จะสูญเสียไปกับการเลี้ยงใบแก่ๆที่หมดสภาพแล้วครับแล้วถ้าเจอปัญหาดอกร่วงล่ะจะทำยังไงเชื่อไหมครับว่าคำตอบซ่อนอยู่ในกองขยะก้นครัวของพวกเรานี่เองแค่เอาเปลือกไข่มาตากแห้งตำให้ละเอียดแล้วนำไปโรยรอบๆโคนต้นมะเขือยาวเพราะแคลเซียมจากเปลือกไข่ที่ค่อยๆซึมลงดินเนี่ยมันเปรียบเสมือนกาวตราช้างจากธรรมชาติที่จะเข้าไปคอยเชื่อมและเพิ่มความเหนียวแน่นให้กับขั้วดอกครับมันจะช่วยล็อกให้ดอกติดหนึบไม่ร่วงง่ายติดลูกยาวยืดผิวสวยไม่หงิกงอถือเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังจริงๆครับในที่สุดพวกเราก็ได้มะเขือยาวสีม่วงสวยงามดกเต็มต้นแต่ทำไมเวลาทำอาหารหลายคนถึงยังชอบปอกส่วนที่ดีที่สุดทิ้งไปล่ะครับลองมาเจาะลึกความจริงทางวิทยาศาสตร์โภชนาการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเปลือกสีม่วงนี้กันดูครับเปลือกสีม่วงที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้มีไว้แค่ให้ดูสวยงามสะดุดตานะครับแต่มันคือแหล่งรวมของแอนโทไซยานินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระระดับท็อปเทียร์เลยล่ะมีงานวิจัยรับรองชัดเจนเลยนะครับว่าสารตัวนี้มีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็งตัวแล้วก็บำรุงระบบหัวใจของพวกเราได้แบบดีเยี่ยมมากๆเพราะฉะนั้นคราวหน้าถ้าเห็นลูกมะเขือยาวสีม่วงสวยๆแบบนี้อย่าเผลอปอกเปลือกที่มีค่านี้ทิ้งเด็ดขาดเลยนะครับเสียดายของแย่เลยแต่เพื่อความครบถ้วนของข้อมูลนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคไขข้ออักเสบหรือไวต่อสารอัลคาลอยด์ในพืชตระกูลมะเขือหรือที่เรียกว่าโซลานาซีเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังและบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะพอควรครับถือเป็นข้อมูลควรรู้ที่เรารวบรวมมารายงานอย่างเป็นกลางเพื่อให้พวกเราทุกคนได้รับสารอาหารกันอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะยำมะเขือยาวเผาจานโปรด
พวกเราจะหยุดไม่ให้เนื้อของมันกลายเป็นสีดำเละๆไม่น่ากินเวลาทำอาหารได้ยังไงเคล็ดลับก้นครัวสำหรับจัดการผลผลิตชิ้นเอกของเรากำลังจะถูกเปิดเผยแล้วครับและนี่คือขั้นตอนเวทมนต์เลยครับเมื่อพวกเราเอามะเขือยาวไปเผาไฟจนเปลือกไม่พองและเนื้อนิ่มได้ที่แล้วกฎเหล็กที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยคือต้องรีบนำไปน็อกในน้ำเย็นจัดทันทีการช็อกด้วยความเย็นจัดแบบนี้มันเปรียบเสมือนการทำสปาปิดรูขุมขนให้กับพืชครับมันจะเข้าไปหยุดกระบวนการสุกของเนื้ออย่างฉับพลันทำให้เนื้อข้างในยังคงความเต่งตึงไม่เละเป็นสีดำสีจะสวยสดฉ่ำและที่สำคัญที่สุดคือมันช่วยให้พวกลอกเปลือกที่ไหม้ไฟออกอย่างง่ายดายแบบไร้รอยขีดข่วนเลยล่ะครับทีนี้ลองจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่ได้บนโต๊ะอาหารดูสิครับเมนูจับคู่พวกนี้แหละที่จะทำให้ความเหนื่อยจากการปลูกคุ้มค่าแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นยำมะเขือยาวเผาเนื้อแต่งตึงหรือจะเอาไปชุบไข่ทอดให้เหลืองกรอบทานคู่กับน้ำพริกกะปิรสจัดจ้านหรือแม้แต่สับหมูรวนทำเป็นผัดกะเพรามะเขือยาวร้อนๆโหยเป็นคอมบิเนชันที่ลงตัวและอร่อยลืมอิ่มแน่นอนครับความพิถีพิถันตั้งแต่การจัดการดินจนถึงหน้าเตาไฟเนี่ยมันให้รางวัลที่คุ้มค่าทุกคำจริงๆการพลิกแพลงใช้ของใกล้ตัวอย่างแกลลอนน้ำมันพืชเก่าหรือเปลือกไข่พิสูจน์ให้พวกเราเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าการปลูกผักให้สำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดเรื่องพื้นที่แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติและการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดต่างหากโอเคค่ะเพื่อนๆกดแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนที่คุณรักไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวันอย่าลืมกดติดตามช่องนาวา DIY ไว้เลยเพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบแล้วพบกันค่ะ